โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมสตาร์คนเดิมนะครับเอาละครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงก๊าซแสงแล้วก็ประสานดาวตัวละครกันนะครับเชื่อว่าผู้เล่นใหม่หลายๆคนนะครับที่เข้ามาเล่นก็ยังไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับฟังก์ชันตรงนี้เยอะนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดต่างๆนะครับแล้วก็เราจะใส่ก๊าซแสงยังไงถึงจะบูสต์พลังได้เยอะนะครับอันดับแรกนะครับก็ไอเทมตรงนี้จะหาได้จากไหนนะครับแต่ก่อนมันต้องมาหาตามตู้เปริบิตนะครับซึ่งก๊าซแสงกับประสานดาวตัวละครเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นไอเทมที่สายฟรีหรือว่าคนไม่ได้เติมเยอะนะครับเป็นไอเทมที่เข้าถึงได้ยากมากเลยนะมันต้องมาหาตามเน็ตมันต้องมาหาตามพวกตู้เปริบิตพวกนี้นะครับโดยการที่เวลาเราส่งหมุนตู้เปริบิตนะครับเราก็จะได้เป็นคะแนนตรงนี้เนาะเน้นย้ำให้ทุกคลิปนะครับเพื่อคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เราก็จะต้องมาหมุนจับตู้เปริบิตนะครับเพื่อเอาคะแนนเนี่ยแล้วก็มาซื้อของในร้านค้าตรงนี้นะครับซึ่งโดยแต่ก่อนเนี่ยก๊าซแสงส่วนมากนะครับมันจะใช้เพชรอยู่ที่ต่อ1ใบนะก๊าซแสงกับพวกประสานดาวนะครับมันจะใช้เพชรอยู่ที่ประมาณใบละ 50,000 ถึง 60,000 เพชรเลยนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่มันต้องเก็บเพชรนานมากนะครับแต่ก่อนคือหายากมากแต่เดี๋ยวนี้ก็อย่างคลิปแรกไอเซนนะครับที่ทำไปก็จะเห็นว่าตอนนี้ได้เพิ่มพวกตู้รังผึ้งนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะก็ตู้นั้นนะครับก็จะเป็นตู้ที่เหมือนเอามาแจกดีกว่าเป็นตู้ที่ทำให้ผู้เล่นอย่างผมแล้วกันสายฟรีนะครับก็เข้าถึงก๊าซแสงได้มากขึ้นนะครับได้บูสต์พลังไปสู้กับพวกสายเติมนะโอเคครับก็ประมาณนี้ในการหานะครับอันดับต่อไปก็เดี๋ยวจะพูดถึงรายละเอียดเรื่องก๊าซแสงก่อนนะさっさと始めようぜก๊าซแสงนะครับจะเพิ่มคุณสมบัตินะครับต่างๆตามรายละเอียดหรือตามรายละเอียดตรงนี้เลยนะครับทุยลิ้นพันก็จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งแน่นอนครับมันเพิ่มเยอะมากเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะประมาณนี้นะครับรายละเอียดคร่าวๆต่อมาก็การใส่ก๊าซแสงนะครับการใส่ก๊าซแสงมันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆในการใส่อยู่นะครับก็คือเพื่อนๆที่เข้ามาเล่นโดยสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะเห็นว่าพลังโดยรวมส่วนใหญ่นะครับไม่ต้องเห็นหรอกรู้อยู่แล้วแหละพวกพลังโดยรวมส่วนใหญ่นะครับมันจะมากับค่ายนะในเกมนี้นะครับก็คือการที่เราทำค่ายนะครับแล้วก็ทำพวกตัวลิงก์ประมาณนี้นะครับซึ่งค่ายเนี่ยก็จะมีตัวยืนหลักกับตัวลิงก์นะครับเดี๋ยวขอเน้นย้ำอีกทีนะครับเพื่อผู้เล่นใหม่เพิ่งเข้ามาดูก็ไอพวกตัวหลักเนี่ยก็ตามตัวยืนหลักนะตามที่เห็นนี้เลยนะครับยืนเป็นเลี้ยงหน้ากระดานนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวลิงก์ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็คือพวกตัวลิงก์นะกลับมาที่ก๊าซแสงกันต่อนะครับก็
ทำยังไงนะครับที่เราจะสามารถใส่ก๊าซแสงนะครับแล้วก็จะสามารถบูสต์พลังให้เราได้เยอะนะครับอันนี้ผมได้ความรู้มาจากกูรูหลายๆท่านนะครับก็และเขาแนะนำว่าไอ้พวกค่ายเนี่ยถ้าอยากบูสต์พลังเยอะนะครับเราต้องทำก๊าซแสงใส่ก๊าซแสงให้ตัวยืนหลักให้เต็มก่อนนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นอิจิโกะนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวยืนหลักที่นิยมใช้กันอยู่แล้วนะさあ行こうか始めようぜตอนนี้ผมก็ใส่อยู่ที่4ใบนะครับก็ยังไม่ครบนะก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสใส่ให้ครบさっさと始めようぜถ้ายืนหลักเราก๊าซแสงครบนะครับมันก็จะไปบูสต์พลังให้กับเวลาที่เราเอาตัวลิงก์มาลิงก์กับตัวยืนหลักนั้นด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็ถ้าแนะนำเนาะระดับผู้เล่นใหม่นะครับไม่รู้จะใส่ก๊าซแสงให้ตัวไหนก็แนะนำให้ยัดใส่พวกอิจิโกะก่อนก็ได้นะครับโกะโซ่เงี้ยแต่อันนี้คือยังว่านะครับผมพลาดนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนค่ายใหม่นะครับเพราะว่าไอเซตเนี่ยมันก๊าซแสงของตัวพวกมณีนะครับยิ่ง 2,500 มณีเนี่ยมันแพงมากเลยโอกาสที่จะได้มันก็ยากนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนค่ายทีหลังโอเคก็แนะนำนะครับพวกอิจิโกะเนี่ยป้านะครับแล้วก็ไอเซนร้านค้าเนาะ3ตัวนะครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะใส่กระแสให้ตัวไหนก็ผมแนะนำนะยัดให้3ตัวนี้ไปเลยนะครับให้มันเต็มก่อนเพราะไอเซนร้านค้าก็เป็นตัวยืนหลักที่ใช้ได้ยาวๆอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมพลาดเองไม่น่าไปใส่ไอประสานดาวเลยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะในเรื่องประสานดาวนะครับต่อมาก็ก๊าซแสงก็น่าจะมีเท่านี้นะครับคงไม่มีอะไรแล้วต่อไปก็เป็นประสานดาวนะครับประสานดาวนี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆกันกับก๊าซแสงเลยนะครับแต่ว่าเพื่อนๆเวลามาหาพวกประสานดาวเนี่ยคืออ่านหีบดีๆนะครับระวังจะจำสลับกันนะหีบประสานดาวนะครับถ้าอยากหาประสานดาวตัวไหนก็มันจะมีหลายหีบนะก็ดูชื่อดีๆนะครับเดี๋ยวจะพลาดไปซื้อแล้วก็ได้มาผิดตัวนะโอเคครับก็ประสานดาวเนาะเดี๋ยวขอวกไปที่ก๊าซแสงอีกรอบนะครับก๊าซแสงนะครับตะกี้ตัวยืนหลักเนาะมาต่อที่ตัวลิงก์นะครับตัวลิงก์นี้รู้สึกว่าผมจะยัดให้นิวหมดเลยนะก๊าซแสงนะครับ6ใบเลยนะ教えよう力というのはこういうものを言うのだすぐに終わるからก็ยัดไปให้เต็มเลยนะครับเพราะว่าเนวมันเป็นตัวที่มันใช้ได้ยาวๆเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับแล้วก็คิดว่าตัวนั้นมันใช้ได้ยาวๆไหมนะครับเพราะว่าเราไอ้ก๊าซแสงกับประสานดาวเนี่ยเวลาใส่ไปแล้วมันถอดไม่ได้นะครับต้องวางแผนค่ายดีๆนะวางแผนตัวละครดีๆนะครับจะมีเนวมีงินนะครับที่ผมกำลังเน้นก๊าซแสงให้เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวนะต่อไปเดี๋ยวจะมาทำฮิสกายะนะครับค่อยๆปั้นไป
โอเคครับการแสงก่อนใส่ก็วางแผนได้ดีนะครับ หรือว่าก็ถ้าอยากรู้ว่าตัวละครไหนเนี่ยคนใช้ได้ยาวๆนะครับ อะไรประมาณเนี้ยมาดูที่ชาร์ตตัวละครก็ได้นะครับก็ดูว่าก็ดูอันดับของอันดับแรงในเซิร์ฟของเพื่อนๆนะครับว่า คนที่อันดับสูงๆเนี่ยเขามีตัวละครไหนบ้างนะครับมันก็จะขึ้นมานะเวลาเรากดดูตัวละครนะครับเดี๋ยวผมจะหานิวแล้วกันนิวโอเคครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับมันก็จะแสดงพลังให้เห็นว่าอันดับท็อปในเซิร์ฟเพื่อนๆนะครับมีใครใช้อยู่บ้างแล้วพลังเขาเท่าไหร่นะครับเนี่ยแสดงว่าคนนี้นะครับพลังเขาถึงจะเยอะนะแต่ว่าเขาก็ยังใช้นิวในการลิงก์หรือว่าเล่นอยู่นะครับประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้ายังไงก็ลองสอบถามกูรูหลายๆคนในเซิร์ฟเพื่อนๆก็ได้นะครับหัวกิวอะไรเงี้ยตัวละครนี้ควรใส่แล้วก็เล่นได้ยาวๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าใส่พลาดนี้เวลาปรับค่ายทีแล้วตัวละครนั้นไม่ใช้ไอพลังเพื่อนๆแบบหายไปเยอะมากนะครับโอเคต่อไปแล้วก็มาพูดเรื่องประสานดาวโอเคครับต่อไปเป็นประสานดาวก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกตัวลิงก์นะครับฟังก์ชันตรงนี้นะประสานดาวนะครับจะเกี่ยวกับที่ใช้กับตัวลิงก์อย่างเดียวนะครับอย่างยินผมก็มีแล้ว3 ดาวนะก็ใส่ได้สูงสุด6 ดาวนะครับอย่างนิวเนี่ยผมก็ใส่เต็มละยัดไปเลยนะครับก๊าซแสง6ประสานดาว6นะนี่คือการปั้นตัวละครนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดออกค่าให้ดูนะซึ่งเนี่ยตัวละครหนึ่งเพื่อนๆลองสโลว์คลิปดูก็ได้นะครับตัวละครหนึ่งถ้าผมเอาตัวละครแค่ตัวละครเดียวออกพลังมันหายไปเยอะมากเลยครับตอนแรกพลังผม200 กว่าล้านตอนนี้เอาเนวออกนะครับเนี่ยพลังผมอยู่เหลือแค่14 ล้าน147 ล้านนะมันหายไปเยอะมากนะครับโอเคก็ตัวอย่างง่ายๆนะครับคือตัวละครตัวเดียวแบบเหมือนแบกพลังไว้เยอะมาก แน่นอนครับถ้าเราอย่างที่ผมบอกถ้าคิดผิดนะครับไปใส่ให้ตัวที่เราไม่ได้ใช้ยาวๆแล้วพอปรับค่ายแล้วตัวละครนั้นเพื่อนๆไม่ได้ใช้นะครับคือพลังแบบหายไปเยอะมากเลยโอเคครับประสานดาวน่าจะมีเท่านี้นะประสานดาวนะครับมันไม่ได้มีรายละเอียดเยอะมากอะไรนะครับแค่กำชับว่าให้เพื่อนๆก่อนจะใส่เนี่ยก็ทำกันบ้านดีๆนะครับวิเคราะห์ระยะยาวของเราดีๆเรื่องการจัดค่ายนะครับประมาณนี้เดี๋ยวจะเสริมให้แล้วกันนะครับก็แน่นอนนะครับพวกตัวละครที่เราปั้นเนี่ยผมก็จะเอาพวกสมุดทองนะครับสมุดทองหรือว่าเป็นการอัพพวกเลื่อนขั้นเนี่ยให้มันเต็มหมดเลยพวกนี้ก็อัพเต็มหมดเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยไปอัพยังไม่ได้อัพเปิดวัดโซนะครับโอเคก็ยัดไปเลยครับมีเท่าไหร่ใส่ทั้งหมด กับตัวละครเดียวนะโอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวขออัพสักหน่อยแล้วกันนะครับหินเหลือเยอะนะโอเค210 ล้านแล้วนะครับตอนนี้ประมาณนี้ครับ
ในส่วนของรายละเอียดเกี่ยวกับกราฟแสงแล้วก็ 終わる ประ か สานดาวตัวละครนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ